ย่างเตาถ่านนะฮะAt your right hand, you have the gas button. This is the gas button. Это брейк. This is อันนี้เบรก brake stop button. ฝั่งโน้นเร่ง Stop, ใช่ครับ brake. You don't hold it together. So when you sit, you're supposed to keep your legs just over here. Либо может обнять Who is sitting водителя, at the back? либо может так. อ๋อโอเค You ให้ have จั two บตรง options. นี้นะ Either คนข้างหลัง to hug the ดับตรง Красная ไหน кнопка это стоп двигатель. То есть я показал вот так, ก็คงสตาร์ท нажимаете. ดับ The instructor show you like this, like this, like this.
Хорошо, собаки, молодцы. Chơi. Давай. Молодцы, правильно. Other side. Yeah, go. หนาวมากหนาวมากหนาวมากทะเลสาบไบคานตั้งอยู่บริเวณตอนใต้ของไซบีเรียประเทศรัสเซียเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลกเมื่อย้อนกลับไปในอดีตเมื่อ25ล้านปีที่แล้วได้เกิดรอยแยกของเปลือกโลกขนาดใหญ่เมื่อหิมะละลายออกมาจากแถบเทือกเขาหิมาลัยลำน้ำก็ล้นเข้ามาที่รอยแยกนี้กลับกลายเป็นทะเลสาบไบคานเมื่อฤดูหนาวมาถึงพื้นน้ำก็กลับกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่รถยนต์สามารถลงไปวิ่งได้ช่วงเดือนที่ควรไปก็คือเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมเท่านั้นหลังจากนี้น้ำแข็งก็จะละลาย
จึงเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ควรค่าแก่การไปเยือน